วัสดีครับกลับมาเจออีกแล้วเรามาอยู่กันที่บ้านพี่มาร์คมูนอายครับจริงๆเราเคยพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมที่บ้านนี้แล้วนะครับแต่ว่าวันนั้นเราเหมือนถ่ายได้ไม่เต็มที่เพราะว่าพาคุณจุนฮาร์ดคอร์มาคุณจุนถึงกับตกใจแล้ววันนี้พอดีเราก็มีเรื่องจะมาคุยเล็กๆน้อยๆกับพี่มาร์คแล้วจริงๆเดี๋ยวพี่มาร์คเขาทำบาร์ตรงนู้นเสร็จแล้วเขาเลยชวนเรากับพี่ส้มมาด้วยก็เลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมโรงรถของพี่มาร์คอีกหนึ่งทีนะครับจะได้มาดูโปรเจกต์ใหม่ๆของพี่มาร์คแล้วก็โปรเจกต์เก่าที่ปีที่แล้วนะครับที่ผ่านพ้นไปอย่างโปรเจกต์แดกด้วยให้พี่มาร์คแกพาทัวร์ที่บ้านสักหน่อยครับตอนนี้เรามาอยู่กันโซนส่วนตัวของแกครับเป็นโซนที่เวลาแบบแขกมาก็จะมาปาร์ตี้ตรงนี้สุดยอดมากครับมีสระว่ายน้ำเป็นรูปมูนเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยแล้วก็มีห้องฟิตเนสครับส่วนใหญ่ตอนเวลาแบบพวกคนของมูนมาแกก็จะมาปาร์ตี้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเจอพี่มาร์คกันดีกว่าวันนี้เรามาเยือนโรงรถของพี่มาร์คอีกรอบนึงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโรงรถแรกคืออันนี้ได้ป่ะครับพี่มาร์คมาเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเมื่อก่อนผมไม่ได้เล่นรถยนต์เมื่อก่อนเลยนะเล่นมอไซค์แล้วก็มีการาดเล็กๆของเราเองอะไรเงี้ยก่อนที่จะเปิดแฟตบอยก็ทำเป็นการาดเล็กๆเอาไว้เก็บรถของเราเองอะไรเงี้ยใช่ครับก็แสดงว่าเมื่อก่อนบ้านหลังนี้เก็บแต่มอไซค์ไม่ใช่บ้านหลังนี้เมื่อก่อนไม่ใช่บ้านหลังนี้เลยใช่ไม่ใช่บ้านหลังนี้เลยก็คือแฟตบอยนะปัจจุบันนั่นแหละเมื่อก่อนมันเป็นบ้านที่ผมเอาไว้เก็บเกี่ยวกับรถกับของแต่งกระดาษอย่างเดียวหลังจากนั้นมาก็เปลี่ยนมาเป็นแฟตบอยเป็นช็อปทำมอไซค์คัสตอมแล้วพอสุดท้ายพอมาเล่นรถยนต์ที่จอดไม่พอก็เลยสร้างเป็นใช่ครับจริงๆมันไว้จอดรถบ้านเลยพี่ตรงนี้มันไม่ได้เอาไว้จอดแบบนี้เนี่ยรถดีๆจอดข้างนอกหมดเลยฮะไอ้พวกรถเก็บเนี่ยคือไว้ในนี้หมดเลยอะไรอย่างงี้อยู่ในนี้จุดเริ่มต้นของพี่มาร์คทำมูนอายก่อนหรือว่าทำไอตัวแฟตบอยก่อนนะทำแฟตบอยก่อนครับพี่เริ่มทำแฟตบอยมาก่อนก็คือเริ่มจากชอบรถมอไซค์คัสตอมใช่เป็นชอบมอไซค์คัสตอมก่อนครับแล้วก็เปิดแฟตบอยหลังจากนั้นก็ในช่วงที่เปิดนะครับก็เริ่มขอดีลเลอร์หนึ่งในนั้นก็เป็นมูนอายเหมือนกันแล้วก็มีการขอดีลเลอร์มาขายเป็นตัวแทนจำหน่ายมูนอายตั้งแต่ปี 2011 ครับแต่ยังไม่เป็นมูนไอช็อปนะเป็นแค่เป็นร้านที่มีของมูนไอขายในประเทศไทยตอนปี 2011 ครับเริ่มต้นใช่ทำไมต้องมูนไอตอนนั้นคือขอหมดเลยพี่ขอทุกแบรนด์แล้วเพราะว่าต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าแฟตบอยเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เลยหรือไล่ซื้ออะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือเปล่าแฟตบอยคือการเทคโอเวอร์บริษัทคัสตอมของคนญี่ปุ่นในประเทศไทยแต่ไม่ใช้ชื่อเขาแต่เอาอุปกรณ์เขามาเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้วก็มาเปิดเป็นช็อปในปี 2010 หลังจากนั้นก็เริ่มทำรถตัวเองครับแล้วก็มีลูกค้าแล้วมาจดแฟตบอยจริงๆตอนปี 2011เราต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วพอหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มแบบในปีนั้นน่ะของมันก็เริ่มล่อยหล่อเนาะแล้วเราก็ยังไม่มีคอนเนคชันในการทำธุรกิจตรงนี้เลยเราแค่อยากทำเฉยๆแต่คราวนี้เรามองว่ามันก็สนุกเราก็เริ่มใช้อีเมลส่งอีเมลสมัยนั้นก็ต้องส่งอีเมลขอดีลเลอร์นู่นนี่นั่นอะไรแบรนด์พี่ performance match หลายๆแบรนด์ในยุคนั้นคือจริงๆขอหลายแบรนด์เลยเราเห็นตั้งแต่ยุค 90 แล้วสมัยรถกระบะโหลดเตี้ยนั่นแหละเราก็เลยขอมาด้วยเพราะมันมีอ c เซสซอรี่อะไรกระจุมกระจิมที่แบบเฮ้ยมันก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาขายด้วยตอนนั้นยังไม่ลึกต้องบอกว่าตอนนั้นยังไม่ลึกก็คือตอนนั้นเราแค่ว่ามีหลายๆแบรนด์แล้วก็แบรนด์นี้ก็เท่ดีนะใช่แล้วมาลึกได้ยังไงจริงๆมาลึกเพราะช่วงปี 2013 ครับตอนนั้นน่ะมันรู้สึกว่าพอเราทำอะไรผมเป็นคนที่แบบว่าเหมือน alert ทำทุกๆอย่างในวันเดียวกันได้หมดเลยจนมันแบบทำทุกอย่างหมดแล้วมันตันนะแล้วถามตัวเองว่ามันทำอะไรอยู่วะแล้วก็แบบมานั่งดูแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่อยู่ในมือเนาะสตอรี่เขาอะไปนั่งศึกษาให้ดูเขาเป็นอะไรเขาทำอะไรจนมาเตะตากับมูนอายเพราะแบรนด์ส่วนมากที่ผมขอจะเป็นเมนมอไซค์หมดเลยใช่ครับก็เลยมามีมูนอายเนี่ยที่เตะตาว่าทำไมเขามีรถอเมริกันวะทำไมมูนอายมีทั้งที่ญี่ปุ่นที่เราไปคุยในญี่ปุ่นแล้วทำไมเฮดออฟฟิศมันถึงในยุคนั้นนะยังเป็นอเมริกาวะแล้วทำไมอเมริกากับญี่ปุ่นถึงแยกโซนกันมีดีลเลอร์วะก็เลยศึกษาไปเรื่อยๆแล้วแบบโอ้โหมันมานานมีมูนอายมีนานมากเขาเริ่มลึกแล้วใช่พอกันนี้เราเริ่มเสพเริ่มเริ่มแล้วแม่งเริ่มอินแม่งเริ่มอินเสร็จไปเลยบินไปเลยไปดูของจริงเลยปี 2013 โยโกฮาม่าแล้วก็ 2015 ผมตัดสินใจแล้วว่า
ผมจะไปอเมริกา จริงๆผมจะไป2013แหละแต่ผมเกิดอุบัติเหตุก่อนรถคว่ำผ่าตัดใหญ่ในชีวิตเลยก็เลยต้องพักรักษาตัวแล้วปลายปี2014จริงๆแผนผมคือผมจะไปรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันใช่ไหมคัสตอมคัลเจอร์มันคืออะไรแล้วมันใช่สิ่งที่เราเดินอยู่หรือเปล่าเราชอบจริงๆไหมถ้าพอมันเป็นฮ็อบบี้มันจะต้องอยู่คู่กับชีวิตจริงผมไปเรื่อยๆไงมันจะไม่ใช่แบบเพราะผมแก่แล้วว่าพี่ตอนนั้นผมก็30กว่าแล้วนะคือจะมานั่งแบบเหมือนเด็กอายุ10กว่าว่าลองอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่เลิกไม่ใช่เลิกผมมีกำลังที่จะหาตัวเองได้แล้วว่าใช่หรือไม่ใช่ไปอยู่แม่งเลยไปอยู่เมืองที่เป็นต้นกำเนิดคัสตอมคัลเจอร์เลยก็คือไปอยู่เออร์ไวน์คัสตอมเมซ่าอยู่แคลิฟอร์เนียแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่งั้นแล้วก็ไปมูนไอUSA ครั้งแรกถ้าในมุมมองของพี่มาร์คคือถ้าคัสตอมคัลเจอร์เนี่ยก็คือนึกถึงมูนไอก่อนนึกถึงมูนไอก่อนน่าจะเป็นแบรนด์เดียวที่หลงเหลือเห็นหน้าพี่มาร์คก็หน้าก็มูนลอยมาเลยจะกลมเลยเพราะผมก็เลยอ้วนตลอดไม่ลดน้ำหนักกลัวเขาจำไม่ได้ไม่เกี่ยวว่าไม่เกี่ยวนะแต่สิ่งที่ผมเสพเขาคือผมเสพว่าทำไมมันเกิดมาได้ยังไงแล้วทำไมมันถึงระยะเวลาในการที่อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ที่เป็นแค่แบรนด์แต่งรถนะแบรนด์ที่เป็นของแต่งเนาะแต่พอไปศึกษาจริงเขาเป็นทั้งกำเนิดการแข่งควอเตอร์ไมล์การแข่ง NHRA ก็จะมีมูลไอเนี่ยอยู่ในยุคที่ก่อตั้งตลอดรถ Ford Shelby คันแรกที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็ทำที่มูลไอคือเราเห็นสตอรี่อ่ะแล้วเราอินกับเรื่องราวที่มันสตอรี่มันยาวนานว่ะมันของจริงว่ะมันไม่ใช่แบบแบรนด์อะไรที่แบบเพิ่งเกิดหรือมันจับต้องไม่ได้อันนี้มันจับต้องได้มันมีสตอรี่ที่ถูกบันทึกไว้ในGuinness Bookก็มีอะไรแบบเนี้ยครับพอเขาทั้งแข่งบอนอวิลใช่ตอนนี้ NHRA หรืออะไรก็ยังมีอยู่คือพูดง่ายๆเขาอยู่ตั้งแต่น่าจะยุค70เลยป่ะหรือก่อน50ทุกวันนี้เขายังอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตอยู่แต่ว่าบางคนอาจจะภาพเขาอาจจะมองในทางคัสตอมคัลเจอร์มากกว่าจริงๆคือเขาอยู่ทั้งมอเตอร์สปอร์ตด้วยใช่เรื่องตัวมอเตอร์สปอร์ตใช่ครับใช่แล้วของพี่มาร์คเนี่ยพอจากอินมอไซค์มานานแล้วทำไมถึงกระโดดข้ามมาฝั่งรถยนต์คือจริงๆอ่ะเริ่มต้นเลยคือผมซื้อรถคันแรกเหมือนกับว่าผมต้องการอินสปายในการทำรถมอเตอร์ไซค์คือเมื่อก่อนผมเล่น Evo เฮ้ย Evo ไม่ใช่ Evo แท้ด้วยนะอันนี้พูดแบบไม่อายเลยเพราะพ่อเนี่ยเราได้ของขวัญนะของขวัญอยากได้รถเลยเดี๋ยวกูซื้อให้แล้วมึงก็เลิกกะเลกะล่าแล้วเลิกเกเรเลยนะเลิกเลยนะรถกระบะแต่งเนี่ยเลิกไปเลยตอนนั้นแต่งแล้วแบบก็ไปแข่งอะไรเงี้ยอะไรสมัยรุ่นอ่ะมึงเลิกเลยไปซื้อให้ไปศูนย์มิตซูซื้อ Evo ไอ้สัตว์มันไม่มีขายมันไม่มีดิแลนเซอร์เลยซื้อซีเดียมาเราก็ซื้อ Evo มาทำนู่นนี่นั่นเนาะแล้วมันรู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนอ่ะเราไม่รู้จักใครด้วยอ่ะพี่แล้วพอเล่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่สนุกมันนี่เพื่อนอ่ะมีกับเพื่อนในหมู่บ้านมีอะไรขี่กัน 7-8 คันอะไรอย่างเงี้ยก็เลิกไม่มีอีเวนต์แล้วก็ไม่รู้จักอ่ะตอนนั้นเนาะเลิกแล้วมาเล่นมอเตอร์ไซค์แล้วมันรู้สึกสนุกกว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าแล้วก็พอที่มาเล่นรถยนต์ตรงเนี้ยเล่นรถเก่าเพราะต้องการอินสปายมาทำรถคัสตอมแล้วมุมมองในรถคัสตอมของพี่มาร์คความหมายมันคือยังไงมันแสดงความเป็นตัวเองมากกว่าแต่ว่ามันจะอยู่ในเบสออนของผมจะเล่นรถที่มันมีสไตล์อยู่แล้วที่เขาถูกจำกัดความไว้แล้วว่าประมาณนี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเล่นเป็นหลักแล้วก็มาเล่นที่มันเป็นตัวเราเองเลยมันจะมีอยู่2 ส่วนหนึ่งคือเขาเรียกสืบสานวัฒนธรรมเนาะอะไรที่ต้องเป็นแบบนี้ทรงแบบนี้อันนี้คืออย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเงี้ยแคลลุกอย่างเงี้ยเอารถโฟล์กเต่าใช่ไหมคลาสสิกเอามาทำให้เป็นแคลิฟอร์เนียลุกโดยที่มันดูคลีนเกลี้ยงเตี้ยอะไรแบบนี้คือเป็นการคัสตอมที่เขามีแนวทางอยู่แล้วเขาจะมีแนวทางอยู่แล้วใช่ถูกต้องและอีกแนวหนึ่งก็เป็นตัวเองเลยอยากใส่อะไรก็ใส่ไปแต่ต้องไม่หลุดธีมของรถนั้นๆไม่หลุดฉีกออกไปอย่างเช่นถ้าผมเล่นโตโยต้าผมก็จะเอาเครื่องโตโยต้าใส่อะไรแบบนี้เล่นรถอเมริกันผมเอาเครื่องอเมริกันใส่แต่อย่างฮอตรอดอย่างเงี้ยแบบเราอยากได้เอาตะเกียงเนี่ยสมัยสงครามโลกครั้งที่1เนี้ยเอามาทำเป็นไฟหน้าอะไรที่มันอะแดปเป็นของแต่งในยุคแต่เราชอบเป็นตัวเราเองเราก็มาใส่อะไรประมาณนี้แล้วถ้าอย่างมอไซค์ถ้าในมุมมองการคัสตอมแต่มอไซค์มันลึกนะรถยนต์ผมยังไม่ลึกมากดีกว่าถ้าจะไปเล่นรถยนต์จริงๆผมว่าลึกไม่แพ้มอไซค์แต่มอไซค์เนี่ยมันถูกแตกแขนงออกเป็นหลายสไตล์เพราะจากที่ดูที่เราเคยมาคลุกคลีกับพี่มาร์คเนี่ยคือพี่มาร์คน่าจะมีมอไซค์เกือบทุกสไตล์เลยว่าใช่เกือบทุกใช่ไหมเพราะว่าคัสตอมเนี่ยเอาจริงฮาร์เลย์อย่างฮาร์เลย์ที่จะเป็นช็อปเปอร์มันก็แตกแขนงก็จะในส่วนแล้วไหนจะแข่งอีกใช่ไหมใช่อันนั้นก็แยกกันอีกนะมอไซค์ทั้งรถแข่งรถถนนอะไรก็จะแยกกันทัวริงก็จะแยกอีก
อย่างช็อปเปอร์ก็จะมีทั้งช็อปเปอร์โอสคูลช็อปเปอร์อะไรแบบมันก็จะแยกย่อยออกไปอีกคือถ้าเป็นของพี่มาร์กเองอะมอไซค์เนี่ยเรียกว่ามีเกือบทุกสไตล์ไหมหรือว่ามีเกือบใช่ไหมครับเกือบทุกพูดถึงสไตล์นะไม่ถึงแบรนด์นะเกือบทุกสไตล์เลยครบเลยใช่ครับแล้วก็ยังไม่รวมที่ทำแบบลูกค้าอีกอะไรใช่ถ้ารวมทำลูกค้าเนี่ยครบแล้วได้ทำทุกสไตล์เลยเพราะแฟตบอยเนี่ยเราไม่ได้จำกัดถึงคือต้องเอาตัวผมเป็นหลักเนาะผมเป็นคนขี้เบื่อผมไม่อยากจะจมปักอยู่อะไรกันนานๆแล้วตัวเองมาบอกตัวเองว่าเบื่อผมก็เลยจะเปลี่ยนไอเดียผมไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยอันนี้กูก็ทำได้อันนี้กูก็ทำได้ลองทำลองนู่นนี่นั่นแต่ทุกอย่างจะเริ่มต้นจากที่รถผมก่อนผมจะไม่ไปเสี่ยงกับรถลูกค้าก่อนเพราะถ้ามีปัญหามาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยในกระจอกแล้วด่าคนเดียวแป๊บเดียวเลยแม่งรู้ทั้งประเทศอย่างจริงเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีรถเยอะไม่ใช่ว่ามึงมีตังค์หรือเปล่าแค่เราไม่อยากเอาความหวังความฝันของเราไปลงกับคนอื่นรถทั้งหมดอย่างเนี้ยคือหนึ่งเลยเราลองรถตัวเราก่อนใช่ลองก่อนผิดพลาดจะได้ไม่โดนด่าเราใช้เองใช้จริงขี่ไปเชียงใหม่ไปใต้ไปอะไรเงี้ยไม่พังไม่โอเคถือว่าโปรเจกต์นี้ผ่านขายของได้อะไรแบบนี้ไหนๆก็พูดถึงมอไซค์แล้วผมอยากรู้คันแรกเลยที่เริ่มเอามาคัสตอมอะมอไซค์คันแรกเลยตีมาเป็นคัสตอมเลยของพี่มาร์กนี่คืออะไรถ้าตีเป็นคัสตอมในตอนนี้นะแต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกมันคัสตอมคือเมดนางพญาเมดนางพญาเนี่ยย้อนกลับไปตอนสักอายุ16-17แล้วมันจอดอยู่ในบ้านเราก็เข็นออกมาทำให้มันสตาร์ทติดโดยบอกพ่อบอกว่าเนี่ยมันพังนะเดี๋ยวเอาไปทำนะก็เลยเอาไปทำเล่นทำนู่นนี่นั่นเราซ่อมไม่เป็นอ่ะมันทำอยู่กับเพื่อนอ่ะทำให้สตาร์ทติดนี่มันก็เก่งแล้วอะแล้วก็ขี่แล้วนะขี่อยู่ในซอยหลังจากนั้นก็เริ่มขี่ไปโรงเรียนแล้วขี่ไปเลยไม่มีเบรกหน้าเบรกหลังเพราะซ่อมไม่เป็นก็ทำให้ขี่ได้อันนั้นเบรกไงก็ใช้เชนเกียร์เอามี4 เกียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แหกโค้งไปครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นไม่ได้เอากลับมาขี่อีกเลยเพราะมันลงคลองแต่ก็เอากลับมานะแต่ตอนนี้ไม่รู้มันไปไหนแล้วจำเรื่องราวมันไม่ได้แล้วไอเราก็นึกว่าอยู่ดีมาถึงก็ฮาร์เลย์เลยไม่ก็เริ่มจากอย่างนั้นแหละครับตามอายุแหละแล้วก็ขยับขึ้นมาก่อนที่ผมมาเล่นฮาร์เลย์เนี่ยผมเล่นรถคลาสสิกก่อนผมมีคันแรกก็เป็น Mark 1 Suzuki K125Mark 1อันนั้นก็ขี่เที่ยวกับเพื่อนเลยขี่เที่ยวรถ2 จังหวะก็คือกว่าจะมาฮาร์เลย์นี่ก็ผ่านผ่านเล่นมาเป็นสเต็ปครับงี้ต้องผ่าน SR ด้วยป่ะโอ้แน่นอนฮะก็ต่อจากคันนี้ก็ SR เลยก็ยังอยู่นะคันแรกผมก็ยังอยู่ที่บ้านนี่แหละ SR ในยุคผมค่อนข้างจะจับต้องได้แล้วมันก็ต้องบอกเป็นรถมีราคาพี่ซื้อวันเนี้ยอีกปี2 ปีพี่ขายมันราคามันไม่ตกในยุคผมนะยุคผมก็เรียกยุคก้อนเอาเข้ามาจากญี่ปุ่นเป็นก้อนแล้วก็มาประกอบแล้วก็ขายกันเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายพอคัสตอมพอเจอสุดทางเราก็ต้องไปฮาร์เลย์ถ้าสุดทางสำหรับผมต้องฮาร์เลย์ครับแล้วตอนนั้นที่เริ่มเป็นฮาร์เลย์ใหม่หรือเก่าผมเริ่มคือฮาร์เลย์ใหม่จังหวะที่ว่าผมไปเดินไบค์เฟสที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยผมก็แต่งตัวอย่างเงี้ยพ่อผมไม่แต่งตัวพอๆกับผมเลยไม่ค่อยมีทรงหรอกก็เดินไปแล้วเขาก็ไปดูเนี่ยผมก็บอกพ่อนี่ไงที่พ่อจะผมเนี่ยเคยมีสนธิสัญญาขายวิญญาณกับพ่อผมถ้าสอบได้ตอนนั้นเราไม่มีปัญญาซื้อหรอกรถฮาร์เลย์เอาจริงผมเรียนปวสเอาตังค์ที่ไหนวะผมซื้อเก็บตังค์ซื้อแต่ละคันละบาทก็เลยแบบตัดสินใจว่าเชี่ยเราโดนคนขี่ฮาร์เลย์ดูถูกตอนนั้นผมทำมอไซค์คันหนึ่ง W650 Kawasaki ทำเป็นช็อปเปอร์แล้วขี่ไปร่วมงานไบวิกงานหนึ่งแล้วจังหวะที่เราจอดเสร็จแล้วก็มีกลุ่มฮาร์เลย์เขามาจอดข้างๆต่อๆกันเนี่ยแต่เราเอามาดูบุหรี่อยู่ก็ดูห่างๆรถนะรถเพิ่งเสร็จกำลังเห่อดูรถนะเขามีพ่อลูกเขาคนหนึ่งเขาเดินคู่หนึ่งเขาก็เดินมาที่รถพ่อนี่มันรถอะไรผมก็ก้มดูที่ยังไม่คุ้นเลยว่ะไม่มีแบรนด์แต่เมื่อก่อนมันไม่มีรถจีนไงพี่นึกออกว่ามันก็น่าจะรถญี่ปุ่นแล้วนะกองอากาศเราแม่งสงสัยจะแพงกว่ารถคันนี้อีกนะคิดในใจเชี่ยรถกูทำไปเป็นแสนเลยนะกูเก็บเงินทีละนิดทีละน้อยมาทำรถคันหนึ่งเนี่ยเป็นแสนนะกองอากาศส้นตีเลยของมึงวะที่มึงจะแพงกันเป็นแสนเลยเหรอเราด้วยภาษาอังกฤษเราก็แย่สมัยก่อนเริ่มต้นแล้วยุคเริ่มแล้วอะไรวะไปหาปากกาด้วยไปหาปากกาแล้วเขียนใส่มือฮาร์เลย์เนี่ยไอเฮดเอเนี่ยเขียนไว้ยี่ห้อส้นตีพ่อโทรหาพ่อหลังเลิกงานโทรพ่อรู้จักมอไซค์ยี่ห้อนี้ป่ะ HARLEY DAVIDSON ฮาร์เลย์ดิวิสันทำไมไม่รู้จักผมอยากได้พ่อโอ้มึงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
อ่ะจบกันไปแค่นั้นปั๊บเราก็คิดเฮ้ยมีหาข้อมูลเลยอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนเนี่ยแม่งตั้งแต่ไฮไฟอ่ะเราก็หาข้อมูลหูเฮียเราเป็นล้านอ่ะใช่ที่มันแพงจริงว่ะ แล้วยุคก่อนนี้ก็ซื้อยากกว่ายุคนี้ ยุค มั้ง คือยากกว่าแล้วแม่งมีตัวแทนจำหน่ายแค่ที่เดียว ผมก็แม่งทำสนธิสัญญากับพ่อเลยขับรถจากนนทบุรีตอนนั้นเลยพระจอมเลยพระนครเหนือพ่อมีอะไรจะคุย ผมอยากได้ว่ะ แต่ผมแม่งคำนวณแล้วผมไม่มีปัญญาได้แน่ๆอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าเอางี้มึงสอบให้ได้ 4.0 เลย โอ้โห กูซื้อรถยนต์ให้มึงเลยซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งปั๊บผมเดินกลับเข้าห้องนอนผมห้องนอนเก่านั่งอยู่นั้นไม่เกิน10 นาที เดินกลับไปใหม่พ่อผมดูแม่งเป็นไปไม่ได้ว่ะลูกพ่อแม่งไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะไอ้เนี่ยคือไม่สามารถอ่ะที่ตอนเล่นพระจอมมาด้วยปี 1พระจอมอ่ะ 4.0 เป็นไปไม่ได้เขาก็เลยบอกเอางี้นั้นกูเอาก็3.8มึงเลือกแล้วกันมึงซื้อรถอะไรก็ได้แต่กูไม่ให้นะซุปเปอร์คาร์เพราะมึงต้องได้ 4.0 แต่เก็บไว้เผื่อมึงได้เราตัดทิ้งเลยมี2 ช้อยมี2 ช้อยมากกว่า 3.8 กับ 4.0 เอาวะ 3.8 เพราะต่อรองไปกว่านี้รอบที่3เนี่ยพ่อผมไม่โอเคละ มันจะเกินการสนธิสัญญาเราจะมีการคุยแค่2 ครั้งมีรีไวท์แค่ครั้งเดียวพอปั๊บกลับมาเอาเริ่มเลยกลับไปเรียนจริงจังเลย 3.83 ครับเกรดออก นี่ไม่ธรรมดา โอ้โหไม่ทำหลังจากนั้นก็2 กว่าเหมือนเดิม ถือว่าได้แล้วอ๋อเหมือนเราใช้พลังสุดแล้ว เพื่อของที่เราต้องการแค่นั้นแล้วสุดท้ายก็เลยได้ฮาร์เลย์ไหมไม่ได้เพราะไปไม่ถึงทำไมอ่ะคือเขาอยากเซอร์ไพรส์ป๊าไปถึงแล้วไอ้เหี้ยหาไม่เจอฮาร์เลย์ไม่เจอเนี่ยมึงเอา BM ไปแล้วกันไม่จบไปราคาพอกันแหละกูดูราคาแล้วเหี้ยแล้วเริ่มแบบแม่พ่อผมอยากได้ฮาร์เลย์ไงพ่อก็รอผมก่อนสิแล้วก็ไปด้วยมึงไม่ต้องมึงเรียนแหละเนี่ยมึงกำลังเรียนดีแล้วไม่ต้องมาเดี๋ยวกูซื้อให้เองเฮ้ยกำขี้เดียวกำตดนั้นเอามาก่อนแล้วกันพ่อ แล้วหลังจากนั้นมาก็มีโอกาสได้ไปที่ผมบอกไบเฟสเนาะแล้วก็ไปดูเสร็จจังหวะนั้นจริงๆไม่ได้ซื้อกันหรอกแต่ด้วยว่าขอลองคอมได้ไหมทางเซลเขาบอกว่าไม่ได้ผู้จัดการเซลเขาไม่ได้ห้ามคอมรถอ่ะคุยไม่เป็นไรก็เดินออกแล้วก็เจอกับเซลคนหนึ่งในรุ่นพี่ชื่อเบิร์ตเขาก็บอกว่าแล้วเจอครั้งแรกนะอ๋อสนใจรุ่นไหนครับอ๋อพ่อของเราไม่สนใจแล้วตอนแรกก็สนใจอยู่ตอนนี้ไม่สนใจแล้วเอ้าทำไมครับคุณอาทำไมผมเรียกอาแล้วของขึ้นแล้วเขาไม่ให้คอมถ้าคอมมันจะได้ลองว่าขับได้ไหมใครไม่ให้คอมมาตามผมมาเลยลองคอมเลยครับคอมปุ๊บคุณพ่อผมซื้อเลยคันนั้นคือฮาร์เลย์แฟตบอยปี 2008 อันนั้นคือคันแรกป้ายแดงด้วยป้ายแดงเลย 2008 ตามมาอีกอาทิตย์นึงเหงาอยากขี่ด้วยไปซื้ออีกคันนึงก็เลยมี2 คันแล้วนะก็ขี่กับคุณพ่อในช่วงปี 2008 ต้นปีช่วงเดือน3เนี่ยก็ขี่กับแกมายาวๆผมนึกว่าพี่มาร์คเริ่มมาจากแบบพวกฮาร์เลย์เก่าแบบพวกแฟตเฮดแพนเฮดอะไรพวกนั้นนะผมเนี่ยคือคนเล่นปกติเลยพี่ก็คือทั่วไปเลยครับตามยุคเล่นตามยุคใช่เล่นตามยุคแล้วพอเล่นไปเล่นมาก็ค่อยลึกแม่งเริ่มถอยลง ชีวิตเริ่มต่ำลงเรื่อยๆลึกลงเรื่อยๆรถที่มาซ่อมอ่ะแม่งไม่มีรถใหม่หรอกพี่รถใหม่ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนมากมันจะมีปัญหารถเก่าเราก็ได้จับได้เรียนรู้ได้อะไรกับมันไปเรื่อยๆก็เลยแบบเฮ้ยกูต้องมีว่ะแล้วอย่างปัญหาเนี้ยเราใช้เวลาแก้ถึง1 เดือนเรายังแก้ไม่ได้เลยอ่ะเราแก้ปัญหานี้ให้จบเสร็จปุ๊บหา รถเลยแล้วเอามาลื้อมาดูกันว่ามันเป็นยังไงทำอะไรยังไงก็ทำกันอยู่ในแฟตบอยดีไซน์กับพี่โรดที่เป็นคู่คิดผมเลยเป็นช่างคู่บุญผมเลยแล้วทุกวันนี้ไอ้แฟตบอยคันนั้นยังอยู่ไหมยังอยู่ยังอยู่ด้วยเหรออยู่ในโรงรถนี่ไหมอยู่ในโรงรถนี้เลยครับยังอยู่ด้วยถ้ากับว่าส่วนใหญ่คันไหนที่มีประวัติมีเรื่องราวเนี่ยพี่มาก็จะเก็บเอาไว้ใช่ส่วนมากก็จะติดมือหมดครับพี่ใช้คำว่าติดมือใช้คำว่าติดมือพยายามขายแล้วขายไม่ออกเหมือนผู้เล่นแล้วทั้งหมดเนี่ยในโรงรถเนี่ยที่แบบว่าจอดอยู่คันไหนคือคันที่เรียกว่ารักที่สุดมีแบบเรื่องราวที่ชอบกับมันที่สุดเรื่องราวแม่งมีเรื่องราวเกือบทุกคันเลยนะอันรักที่สุดก่อนถ้ารถยนต์โอ้ยแม่งรักทุกคันเลยว่ะถ้ารถยนต์เหรอรถยนต์ถ้าผมชอบที่สุดดีกว่าผมชอบฮอตรอดคือคันทีโมเดลทีบักเก็ตใช่อันนั้นนะผมจะชอบที่สุดคันนี้ที่จะทำผมกิ้งเลยดิใช่คันนี้แหละอ๋อดิแต่ไม่ใช่ผมขับถ้าผมขับจะดีกว่านั้นอ๋อคือคันนี้คือเป็นคันที่ชอบที่สุดใช่ชอบที่สุดแล้วถ้ามอเตอร์ไซค์อะถ้ามอเตอร์ไซค์อะครับมอเตอร์ไซค์ถ้าไม่พูดถึงว่าต้องเป็นรถคันแรกนะผมก็มีคันที่ผมชอบขี่ที่สุดอยู่คันหนึ่งเป็นปี 1968ปีลึกเลยยังไม่ลึกมากมันกำลังกลางๆกำลังน่ารักกำลังซ่อมง่ายก็เดี๋ยวให้พี่มาร์คพาทัวร์ซะหน่อยได้เลยถือว่าลงรถหน่อย
ตอนนี้รถยังมาไม่ครบทุกคันเนาะ ใช่พี่ยังไม่ครบครับ ตอนนี้เหลือคันไหนที่ยังไม่มาอาจารย์มาร์ค จะมีฟีดไลน์1948 แล้วก็มัสแตง1965คามาโล68คาเมโลก็คือคันที่กำลังเซตโทโบอยู่ ใช่ใช่ครับพี่ แล้วก็มีอะไรอ่ะมีโปรเจกต์ไมตี้เอ็กด้วย อ๋อมีแมตติเอ็กด้ว มี ย ไมตี้เอ็กกำลังหมกอยู่คอเวต นี่ถ้ามาครบไปจอดพอปะเนี่ย ก็ไม่พอครับ ก็เลยไม่เป็นไรเพราะว่าพอมาปุ๊บ เราก็จะดัน ไปที่อื่น เอาคันอื่นไปทำต่ออ อ เพราะจริงๆแล้วรถหลายๆคันมันจะแบบว่ามันยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์อะไรเงี้ย อ่า เราก็จะเวียนไปอะไรเงี้ย แต่ว่าผมทำโกดังไว้แล้วล่ะ จะเป็นกาลาดใหม่ของผมอยู่ข้างหลัง จะเป็นมูนช็อปเป็นเฮดออฟฟิศ ที่ตอนนี้ถึงไหนแล้วตรงนู้น เฮ้ยตอนนี้กำลังสวยเลย กำลัง พา ส ไป วย ดู เลย เดี๋ยวพาไปดู อันนี้คือ คันนี้คือจริงๆเป็น Volkswagen Body มันนะครับ เป็น 1,960แล้วก็เราไปเอาตัวเนี้ยจะเป็นบอดี้ที่เป็นบักกี้เนาะแต่เป็นบอดี้แท้ครับ แล้วก็เอามาสวมกัน ครับ ใช่ครับ โอ้แต่มันเท่มากๆเลยนะทำไมถึงต้องเล่นตัวเนี้ยพี่มาร์คหรือว่าเขามีเล่นกันอยู่แล้ว เขามีเล่นกันอยู่แล้ว จริง ๆ มีเล่นกันอยู่แล้ว ยุคประมาณสักปี 70 เนี่ย แถวฮาวายเนาะแล้วจะทำเป็นรถแนวบักกี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะเป็นรถลุยวิ่งสไลด์ทะเลพาดเซิร์ฟบอร์ดไว้อะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็มีแบบเอาไปใช้ปีนเขาอะไรก็แล้วแต่มันก็เริ่มกระจายอยู่ในแคลิฟอร์เนียด้วยอะไรเงี้ยก็เล่นอยู่ในยุคอยู่ครับ 60 70 อะไรเงี้ยครับแต่คราวเนี้ยบ้านเราก็มีนะฝรั่งที่มาอยู่พัทยาเนี่ยเป็นผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มที่เอามาทำแบบนี้แล้วก็ขี่ตามทะเลเราก็เลยแบบได้จังหวะครับคันนี้ซื้อต่อฝรั่งมาแล้วคันนี้ได้บอดี้มันเป็นบอดี้แท้เอามาทำปั้นเป็นโปรเจกต์คลีนแบบนี้เลย ตอนแรกมันไม่ได้สภาพนี้นะถ้าพี่สภาพตอนแรกที่ได้มาพี่นึกภาพแมดแม็กมาแบบนั้นเลย แบบ ล้อ เซอร์ๆเลยเหรอ รถแบบรถแบบยางเป็นแบบเขาเรียกมัทเทเลนอะยางแบบออฟโรดอะเครื่องเอามาเราก็เปลี่ยนละอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วก็โมดิฟายเครื่องตกแต่งเครื่องให้มันดูแบบว่าให้มันดูดีขึ้น คือนี่ชุดใหญ่นะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดเคยคุยกับแป๊ะเคยสตาร์ทให้ฟังนี่คือโคตรลั่นเลยคันนี้ ใช่พี่ เพราะคันนี้ผมไปตอนที่กำลังบิวอยู่ ใช่ครับ มันเป็นเครื่องอะไรอะครับ จริงๆเป็นเครื่องโฟล์คครับพี่เป็นเครื่องโฟล์คเลยครับจาก1,200น่าจะเป็นขยับมาเป็น1,800หรือ2,000แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือชุดใหญ่คือเอาง่ายเหมือนเราได้โครงเปล่ามาที่เหลือเราจัดการใหม่ ใช่ทำใหม่หมดเลยครับใช่ แล้วทำไมถึงเราต้องทำเครื่องอะไรให้มันขนาดนั้นซึ่งจริงๆเราเป็นรถวิ่งโชว์ชิวๆ เรามองข้างหลังมันไม่สวยไง อ๋อ ใช่ป่ะมันก็ที่อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาถามอะไรวะนี่มันอะไรเนี่ยใช่ไหมมันก็เหมือนกับพวกพี่เล่นกันแล้วก็เก็บห้องเครื่องถอดฝากระโปรงโชว์อ่ะ เหมือนกัน แม่ก็ต้องเป็นฟิลนั้นเหมือนกันจริงๆอ่ะตอนนั้นก็เสร็จในระดับหนึ่งครับแล้วก็เอามาเก็บใหม่ก็มีเพิ่มมูลแท้งสั่งมูลแท้งจากอเมริกามา หุ้ยโอ้ทำเป็นเล่นใหม่นี่มูลแท้ง ใช่ในมูลแท้งแล้วก็ทำพวกโคเวอร์ตัวนี้ใหม่ครับแล้วก็อัปเกรดเครื่องใหม่ในปีที่แล้วไปช็อปกันที่แฟลตโฟร์เนี่ยพวกหู CNC พวกเนี้ยก็เอามาเก็บครับตรงหูด้านข้างเนี่ยยืดกระจก ด้านข้างนี่มาทำเพิ่มใช่ไหม คนนี้ก็มาเอามาทำเพิ่มเติม เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดครับเก็บรายละเอียด เพราะว่าดูแล้วมันจะดูของครบขึ้นกว่าตอนที่เคย ใช่ ตอนแรก ใช่ เป็นตู้โชว์ไว้เก็บอะไรบ้างเนี่ยอาจารย์มาร์ค อย่าไปใช้ว่าตู้โชว์เลยนะก็เก็บทุกอย่างเลยครับพี่ อะไรที่ประมูลมาเดี๋ยวจะมาเตรียมใส่รถรางวัลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอะไรที่เราส่วนมากเป็นของตัวเองไงมันไม่มีที่เก็บไป จัดเลย เรียกว่าตู้โชว์แล้วกันแต่จริงๆมันคือที่เก็บของแหละ เป็นตู้เก็บของ ปีที่ผ่านมาที่เราเจอกันเนี่ยคือก็มามอเตอร์สปอร์ตแล้วจริงจัง ใช่ก็เลยเริ่มเข้าวงการครับพี่ มาแดกซะแล้ว ใช่เริ่มปวดหัวครับ รถแดกยังอยู่นะเดี๋ยวเราค่อย ยังอยู่เดี๋ยวไปดูครับ ตอนนี้ไม่มีแค่เครื่องครับ เครื่องยกมาโอเวอร์ฮอลใหม่ครับ แล้วก็น่าจะมีแผนตอนนี้ น่าจะเปลี่ยนเวย์ไปเป็นสั่งเครื่องใหม่ครับถ้วยรางวัลนี้ครับ Moon Eye and Fat Boy Design Race Team ก็จะเป็น V Twin เป็นแชมป์ครับ Revolution Max ในปีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้ก็จะไปเก็บรางวัลแข่งครับที่มันจริงๆผมไม่เคยเก็บรางวัลที่บ้านนะผมมันจะเก็บรางวัลอยู่ที่ Fat Boy แต่คราวนี้มันเต็มไม่พอก็เลยเอามาแยกเก็บนี้ก็จะมีเนี่ย ก็มีที่นี่อยู่ด้วยใช่ครับก็จะมีแชมป์ประจำปีครับแชมป์ประเทศไทยงานปีแรกที่ขอเป็นรางวัลแชมป์ประเทศไทยของ FMSCT เนาะของในรุ่นวีทวินครับเนี่ยเราก็ได้แชมป์เนี่ยผมแกะห่อเลย
จริงๆพี่มาร์คจะถ้าแข่งเนี่ยจะเป็นมอไซค์เป็นหลัก ใช่เริ่มผมมาแข่งมอเตอร์ไซค์เป็นหลักรถยนต์คือผมไปแบบร่วมสนุกเฉย ใช่ ก็คือ ครับ รถยนต์เพิ่งที่จะไปสนุกก็คือปีที่แล้ว ๆใช่ใช่ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นรถเดิมเอาไปวิ่งแข่งกับเขาตามสนามช้างอะไรเงี้ย ขำ ใช่ขำๆครับ ๆแล้วมอไซค์ที่อยู่ตรงนี้คือเป็นมอไซค์แข่งหมดเลยใช่ไหม ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นมอไซค์แชมป์หมดเลยครับเป็นมอไซค์แข่งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเซอร์กิตครับแต่ตอนนี้ที่ว่ายังแข่งต่อเนื่องเลยนะแล้วก็ไม่คิดจะเลิกด้วยอ่ะคือแข่งแดร็กมอเตอร์ไซค์แดร็ก ก็คือจริงจัง อันนี้จริงจังเพราะสนุกว่ะสนุกแบบจริงจังดีกว่า แล้วทำไมถึงเลือกเป็นแดกแล้วเซอร์กิตคือจะเบาลงอะ คือเซอร์กิตด้วยการแข่งเซอร์กิตนะครับคอสมันค่อนข้างจะสูงครับถ้าสปอนเซอร์ไม่ถึงนะอย่างปีแรกเราทำอ่ะปี 2022 เราเริ่มเนาะพอ 2023 เราเริ่มมีสปอนเซอร์ 2024อ่ะสปอนเซอร์เข้าหนักสุดถึงสปอนเซอร์จะหนักอ่ะเราก็ยังติดลบ เพราะว่าเขาเรียกว่าอุปกรณ์ควบอะมันต้องเปลี่ยนเยอะครับในการแข่งแต่ละพอจบปั๊บหรือเปลี่ยนพวกเนี้ยอ่ะอย่างง่ายๆเลยยางสนามแล้วชุดใช่ไหมครับยางก็เบ็ดเสร็จหน้าหลังก็เกือบ30,000ละใช่ไหมครับโอเพนเบลก็คลัชชุดหนึ่งก็10,000 กว่าบาท มันจ่ายเยอะครับมันจ่ายเยอะ ก็คือแดกยางชุดหนึงอาจจะวิ่งได้ทั้งปีหรือ ใช่จริงครับถ้าแดกอะยางชุดหนึ่งอะทั้งปีเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย คือมันทำมันตั้งแต่ 2015เราแบบเราเริ่มจริงจังมา 2016 2017 เนี่ยเราก็เริ่มรู้ทริคแล้วรถจะทำยังไงไม่ต้องเปลี่ยนผ้าคัดทุกอะไรแบบเนี้ยทุกสนามอะไรอย่างเงี้ยแต่เซอร์กิตมันไม่ได้ครับ มันต้องเปลี่ยน ใช่เซอร์กิตยังไงก็ต้องเปลี่ยนถ้าปีไหนต้องไปแข่งยังมีปีหนึ่งไปแข่งสนามช้างเนี้ยเตรียมตัวเลย แต่ถ้ากับพวกนี้ก็คือหยุดแข่งก่อนก็มาถ้ามี โชว์ รายการแข่งก็แข่งครับใช่แต่แค่ตอนนี้มันยังไม่มีรายการแข่งคันนี้จะเป็นสตรีทไกด์ปี 2010 เป็นรถคุณพ่อผมเลย แต่ผมอะพ่อผมไม่ขับแล้วผมก็เอาไปคว่ำ พอคว่ำก็เลยเปลี่ยนแม่งไปเลย เป็นรถแข่งไปซะเลย ไม่ทำรถเดิมแล้วทำเป็นรถแข่งไปเลยดีกว่านี่คือคันแบ็คเกอร์คันแรกของผมเลยที่ตอนนั้นกระแสแบ็คเกอร์ที่อเมริกากำลังมาด้วย ก็เลยบอกเฮ้ยนั้นแต่งเป็นรถแบ็คเกอร์ดีกว่าพอแต่งเป็นรถแบ็คเกอร์นั้นลงแข่งแม่งเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้อันเนี้ยปีนี้มันที่สุดเพราะเป็นเครื่องที่เล็กกว่าคู่แข่งทุกคันแต่ได้แชมป์ ส่งมันไม่น่าเป็นรถเซอร์กิตได้เลยเนาะ เห็นไหม อันนี้ขี่เองป่ะครับหรือว่า ไม่ครับไม่ได้ขี่เองครับผมขี่คันนี้ครับ ขี่คันเล็ก ผมขี่คันนี้คันนู้นคันเหลืองผมแข่งอยู่ครับ แล้วก็มีภรรยาเขาบอกอยากให้อยู่เลี้ยงลูก ก็เลยไปลดการแข่งเซอร์กิตดีกว่านี่แข่งแดกก็เริ่มมีเสียง เริ่มมีเสียงแล้ว เริ่มมีเสียงแล้ว ก็ต้องลดน้ำหนักละ มีตัวขี่ทำไมไม่ใช้ตัวขี่ใช่ไหม ใช่แต่ว่าอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้เนาะเราขี่เพราะผมมองว่าผมไม่รู้คนอื่นเขามองอะไรแต่ผมมองว่าผมทำแล้วผมก็อยากสนุกกับมันด้วยถ้าทำอย่างเดียวแล้วไม่ได้ใช้งานมันเลยผมรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างอันนี้เป็น mindset ผมคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับ คืออย่างน้อยเราได้ขอเสพเองด้วยใช่แบบอย่างแข่งเงี้ยมาแบบจริงๆให้คนอื่นแข่งรถผมอะแม่งเร็วกว่าผมเองนะได้แน่นอนนะแชมป์อะเพราะผมขับเองผมก็ยังติด1 ใน 3ตลอดอะไม่เคยหลุดโพเดียมเลยซึ่งจะเอานักแข่งจริงๆมาแข่งในตัวขี่ของผมอะได้แน่นอนแต่ผมก็ต้องมาถามตัวเองไงว่าแล้วกูทำกูได้แล้วกูแล้วไงวะสุดท้ายมันจบวันนี้ผมได้แชมป์โอ้โหเดือนหนึ่งคุยกันผ่านไปเดือนมันก็จบไปแล้วผ่านไปเดือนที่3ก็เงียบสุดท้ายแล้วมันก็แค่ช่วงเวลาเดียวเนาะแต่ถ้าผมขับเองอะผมจะรู้สึกถึงความตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบเฮียแม่งยังมีรายการแข่งเว้ยเราจะมี energy ขึ้นมาในการแบบต้องเป็นแบบนี้ต้องทำแบบอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยเราได้เสพใช่เราใช้ชีวิตอยู่กับมันอะมันคือ culture อะมันคือวัฒนธรรมจริงๆครับข้างๆเราจะเป็นรถที่ไปตัดโชว์กันที่งาน Bangkok Hot Rod ใช่คือ Mustang คันนี้หลักๆจริงๆเป็นรถของแฟนใช่เป็นรถแฟนผมครับแล้วคราวนี้พอแบบเราขี่ไปแล้วแม่งรถแม่งเดิมว่ะแม่งเดิมแล้วมันดูแบบเฉยๆอะก็เลยแบบแต่งให้เขาด้วยแล้วก็จะได้ไปขี่เที่ยวด้วยกันออกงานเขาได้คอนเซปต์คันนี้ตอนแรกที่เริ่มคือจริงๆอ่ะคือผมดออิงแบบไว้ก่อนที่ผมอยากจะทำเนาะเฮ้ยอยากให้เป็นแบบนี้แล้วก็คุยกับรุ่นน้องครับชื่อพีทเป็นดีไซเนอร์ให้กับแบรนด์รถอยู่แบรนด์หนึ่งก็เลยบอกเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมลองสเก็ตให้ทำให้มันเป็นภาพเหมือนเสมือนจริงอ่ะหลังจากนั้นอ่ะก็อยู่กับผมแล้วผมก็พยายามหาคอนเนคชั่นว่าใครทำได้บ้างนะก็ไม่รู้จักเลยหาไม่ได้แล้วก็มาเจอกับพี่ปืนแล้วก็บอกเอ้ยผมทำได้พี่2 เดือนเลยนะคันนี้ตอนที่ไปตัดที่Bangkok Hot Rodก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยตามคอนเซ็ปต์ทุกอย่างเลยเหมือนเป๊ะก็คือตามคอนเซ็ปต์ที่คิดไว้ตั้งแต่แรกใช่นี่พ่นหมดเลยนะ
งานมือหมดเลยเนี่ยโลโก้ด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นงานมือหมดเลยครับอ๋อแต่บางชิ้นก็จะมีพ่นดำให้แล้วก็มีแซมให้เห็นคาร์บอนไปด้วยใช่ให้ไม่เห็นคาร์บอนหน่อยนึงคือไม่ให้คาร์บอนเยอะไปใช่อ๋อนี่ก็เป็นงานบรัชใช่แต่ครั้งที่แล้วมาคันนี้เหมือนจะไม่ได้จอดอยู่ปะน่าจะไม่ได้จอดที่นี่ใช่พี่คันที่แล้วอะคันนี้คือรถของพี่มาร์กเองเหรอใช่เป็นรถของผมเองครับแนวนี้พี่มาร์กก็เอาจริงๆอะพี่ต้องบอกว่าแนวเนี้ยแม่งถูกปั่นพี่คือตอนนั้นมันจะมีกลุ่มเบนซ์นอกข้อขึ้นมาเพื่อนๆกันนี่แหละที่เล่นรถยนต์เนี่ยแหละก็ไปปั่นไปซื้อเบนซ์มานั่งทำแต่งแล้วก็จัดงานเล็กๆก็ขี่ไปทั่วกันครับผมก็เลยไปได้เนี่ยที่วัดเป็นรถของเจ้าวาดวัดอะไรวะอยู่แถวชลบุรีนี่รถเจ้าวาดเลยใช่เป็นรถเจ้าวาดแต่มรณภาพไปแล้วก็เลยนิมนต์มาอยู่ในมือบอกเดี๋ยวเอามาคัสตอมให้สวยๆเลยครับก็เลยเอามาทำใหม่หมดเลยปุ๊บรถเสร็จแม่งเลิกนี่เฮียอ้าวแล้วไงก็คือจอดไม่ได้ขับก็ไม่มีงานอ่ะถ้ามีงานแบบแม่ผมก็มีขับไปแบบนิดๆหน่อยๆแต่แบบแล้วทำตั้งแต่ถุงลมภายในผมให้หมดเลยนะทำใหม่หมดเลยนะเพราะพี่มาร์คจะไม่ค่อยมีภาพเบนซ์เท่าไหร่นะอย่างให้แล้วมาก็จะคลาวจ๋าเลยใช่จริงๆก็ทำคลีนแหละพี่คลาสสิกแต่แอบเตี้ยแล้วเนี่ยคลีนใช่เตี้ยก็จะเป็นใส่ถุงครับอ๋อนี่ใส่ถุงใช่ไหมผมใส่ถุงมันเตี้ยจังใช่เป็นแนวคลาสสิกแล้วแบบโหลดแอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีระบบถุงเดี๋ยวมันจะจมกว่านี้อีกนะจริงๆมันจะจมได้กว่านี้อีกครับมันจะเอียดเลยอะแต่นี่ก็คือบิวใหม่รีสโตร์ใหม่หมดเลยอันนี้คือพ่อของเอกชัยทำให้ด้วยครับอันนี้คือเจ๋งกว่าที่ลูกมันทำลูกมันทำเจ๋งกว่าที่ลูกเขาทำอีกรุ่นเดอเลยนะรุ่นเดออันนี้รุ่นพ่อเพราะนี่พ่อเขาบอกว่าเฮ้ยพ่อแปะเนี่ยเขาเป็นช่างเบนซ์เก่าพอป๊าเปิดมามึงไม่ต้องถึงมือเดี๋ยวกูทำเองเครื่องอ่ะไหนเขาดูเครื่องได้ไหมครับได้พี่ได้แล้วพ่อแปะเขารู้หมดว่าอะไรอยู่ตรงไหนยางเยิงซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยคือเขามีคอนเนคชั่นนะครับก็เรียกว่าบิวทั้งคันเอาง่ายใช่โอ้ยสวยๆเลยเครื่องพ่อเขาทำไปหมดเลยใหม่หมดเลยคันนี้ขับไปไกลสุดที่ไหนเนี่ยรู้สึกสระบุรีนะก็คือมีออกงานบ้างใช่ก็มีตอนนั้นก็มีแบบขับไปงานกระดุกกระดิกบ้างอะไรครับใช่เฟี้ยวเลยอ่ะอันนี้พวกนี้ก็เราก็สั่งมาเป็นสเปค US ไฟหน้าไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าพูดถึงพี่มาก็มีแทบจะทุกโหมดในการที่จะไปมีตติ้งเลยนะอยู่ที่ว่าเรามีเวลาหรือเปล่าส่วนมากก็จะไม่มีก็จะไปนะครับแต่จัดนะครับจัดแล้วจะได้ไปด้วยได้เดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามีใครแล้วผมมีแบบว่าเอารถไปจอดงานเบนซ์เนี่ยไม่รู้พี่มามีรถเบนซ์ที่มาเลยงานเบนซ์ไปร่วมด้วยรถไม่แพงหรอกแต่ขอให้มันออกได้ออกงานหน่อยไม่งั้นจอดนี้เดี๋ยวพังอีกเดี๋ยวไม่ก็พังอีกเป็นรถคุณพ่อมาจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์คันที่2นะคันแรกผมมิดไปละเป็นการาโดแล้วก็มาคันนี้ครับผมแล้วก็เราก็คุยกันแล้วว่าไม่น่าจะมาเวนี้แหละเพราะว่ามันไม่เหมาะกับการใช้งานแบบทุกวันอ่ะสำหรับผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะแล้วก็เสียงดังด้วยแล้วก็ขี่ช้าก็ไม่เหมาะถ้าจะเล่นแบบขี่ได้ daily use ผมแนะนำก็น่าจะไม่ต้องเป็นตัวที่เล็กกว่านี้อย่างการาโดเงี้ยเนี่ยผมว่าใช้ได้การาโดเนี่ยใช้งานได้ทุกวันเลยแล้วก็เนี่ยแหละปัญหาเรื่องของกฎหมายบ้านเราครับรถเราซื้อถูกกฎหมายทุกอย่างแต่มาโดน DSI ตรวจสอบคือแบบเราเป็นผู้ซื้อผมก็เลยคุยกันว่ามันจริงๆมันไม่มีอะไรนะพี่แต่ว่ามันรำคาญใจแล้วเราทำทุกอย่างถูกกฎหมายหมดแล้วจะต้องมาเดินเข้าตึก DSI ไม่น่าจะใช่เรื่องไอ้คันนี้เหรอใช่อันนี้คันนี้แหละแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ขับใช่ไหมคันนี้มันไม่ค่อยได้ขับมันไม่มีงานไม่รู้จะไปคุยกับใครไม่สภาพเหมือนที่ใครจะมาคบกับผมเอาจริงสไตล์พี่มาร์คเพราะกับซูเปอร์คาร์อาจจะแบบมันไม่เข้ามันดูขัดกันได้ไหมใช่ครับมันก็ต้องใส่กางเกงตัวบางๆขาจิ้งจกอะไรริบเล็กผมก็แต่งตัวอย่างนี้ไปแหละเขาก็จะบอกว่าหูรถนายพี่แม่งโคตรสวยเลยไอ้สันโคตรเซ็งเลยปั๊มน้ำมันเนี่ยผมจำได้เลยนี่หน้าถึงไม่ค่อยขับใช่ไม่ขับอันนี้มันคือมาเซราโก้ปะใช่ไหมอันนี้มาเซราโก้ครับโอ้ทำไมคุณพ่อถึงเลือกเป็นมาเซราโก้ตอนนั้นพ่อผมเป็นคนขับรถเร็วมากครับไปแข่งด้วยนะเอาคันนี้ไปแข่งก็ได้ถ้วยนะที่1แข่งอะไรซุปเปอร์คาร์อะไรก็ไม่รู้เอเชียอะไรไปแข่งที่พีระเขาจะมีเทรนนิ่งก่อนแล้วก็ไปแข่งกันแกเป็นคนขับรถเร็วแล้วตอนนั้นก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหญ่สุดแล้วในบ้านเราคือแกไม่ชอบเฟอร์รารี่ผมไม่รู้ว่าไม่ชอบเรื่องการบริการหรือไม่ชอบรถใช่แต่อันนี้ไปแล้วก็แกก็ไปซื้อตอนแรกก็ซื้อการาโดก่อนแล้วก็ขับเฮ้ยแกเมนนี้เลยแกไม่ซื้อแล้วรถธรรมดาเพราะนี้ปี 2008 เนาะแล้วก็มันผลิตแค่350 คันคันนี้คันที่292หลักๆคันนี้
ก็ถ้าเกิดว่าจอดเป็นหลัก ใช่ครับส่วนมากก็จอดเป็นหลัก ไม่ค่อยได้ขับหรอกพี่ เคยขับไกลสุดก็เชียงใหม่ อ๋อก็เอาเรื่องอยู่นะ ใช่ มีลุงมานึกว่ายามตีแล้ว อืม นึกว่ายามไม่ให้เข้า อันนี้เป็นหัวหน้ายามครับ มาตรวจงานมาตรวจรปภปีนี้มีนโยบายเราจะไม่ซื้อเพิ่มครับ เราจะทำของเก่าไว้ใช้ให้ได้หมดก่อนตอนเนี้ยอย่าใช้คำว่าชอบ อันนี้ผมซื้อมาใช้งานสมัยก่อนนะพี่ พี่มันต้องคู่กันเอากันทำ พี่ขายผมรถพี่ใหม่เท่าไหร่ อ้าว รถพี่ใหม่เท่าไหร่อ่ะ อ้าว ผมขายพี่ดีกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยจะขายเขาเจอเขาขายกลับนะ อ่า เจอไมค์เขาน้อยกว่านี่เหงาเลยนะลุง รถผมไม้35,000 ยอม ยอม มือเดียว เขามาถึงเขาก็ขายของเลยอะ ใช่ฮะก็มาเหมือนกันแอร์เสียที่บ้านแอร์เสียทั้งคู่ก็เลยคุยกันไม่ลงตัว ก็เลยไม่มีการซื้อขายครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นโฟล์กเต่าที่ตอนแรกพี่มาก็พูดว่าเป็นแนวแคลิฟอร์เนีย ใช่เป็นแคลลุกครับผมที่อยากที่เอามาแต่งมันเป็นแคลลุกให้มันดูแบบก็คือทุกอย่างมันจะดูแบบสมูทและคลีนทั้งหมดเตี้ย แคลลุกมันต้องเป็นยังไงบ้างพี่ นิยามมันจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ารถนะครับรถทั้งหมดมันจะสูงเนาะที่อเมริกาเขาจะเตี้ยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันคลีนแล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นอเมริกันพวกงานพินสไตรป์แบบนี้ผมก็จะเอามาเล่นด้วยให้มันรู้สึกถึงโอดี้นิดนึงอะไรเงี้ยภายในก็จะไม่ได้หวือหวามากครับก็จะเก็บคลีน เก็บแบบเรียบๆ ใช่ครับใช่ครับ แล้วอย่างพวกมูลเนี่ยของแต่งโฟล์กน่าจะเยอะไหมหรือ ก็มีครับ เป็น ของแต่งโฟกก็มีพวกล้อเนี่ยอย่างเงี้ยล้อนี่ก็สปีดมาสเตอร์ของมูนไอ อ๋อนี่ของมูลนายอ่ะเนี่ย ใช่ครับผมอันนี้ก็ของมูนไอแล้วก็จะมีพวกเนี้ยครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของมูนไอเนี่ยพวงมาลัยผมก็สั่งมูนไอ อันนี้พวงมาลัยก็มูลนายอ่ะ ใช่ครับมันมีแบรนด์ของมันแต่ก็มีจำหน่ายที่มูนไอครับผม อ๋อ พวกเนี้ยก็คือมันเป็นแบรนด์เก่าแก่แล้วมันจะโคกันหมดครับพี่ แล้วพวกนี้มันยังมีขายอยู่ไหมครับ ก็ยังมี หรือว่า ขายที่มูนไอผมก็ยังมีขายครับพวงมาลัย อ๋อนี่ก็ ใช่ ยังไอ้หลักๆนี่ผมเห็นแทบจะทุกคันเลยนะไอ้ อันนี้ก็ต้องมีอาเทน่าเขาเรียกอาเทน่าก็คือเสาอากาศหัวจุกเสาอากาศอาเทน่าอันนี้มันรุ่นเก่าพี่อันนี้รุ่นเก่ามากเลยไม่มีขายแล้วมันจะเป็นโฟม อ๋อแล้วถ้าเป็นรุ่นใหม่มัน รุ่นใหม่มันจะนิ่มๆมันจะนิ่มๆหน่อยแล้วก็มีไวท์วอลครับอันนี้ก็ของมูนไอพวกเนี้ยไฟสปอตไลท์ไซส์นี้ของมูนไอก็มีแต่อันนี้จะเป็นตัวปีลึกหน่อยถ้าจำไม่ผิดน่าจะ40ออกทริปบ้างไหมครับเนี่ย ออกทริปก็ออกเรื่อยๆเลยครับโฟก็มีงานโฟผมก็ขับไปตลอดนะ คันนี้ก็คือคันที่ว่าที่บอกเป็นคันที่ ใช่อันนี้ทีบักเก็ต ชอบที่สุดอันนี้คือทีบักเก็ต ทีบักเก็ต1928ครับผม ปีลึกจัด ใช่ลึกจัด คันนี้ใช้เครื่องอะไรพี่มาร์ค เป็นเครื่อง Chevy Small Box ครับผม รถพวกนี้ได้มาคือเราก็ต้องไปหาเครื่อง ET ต่างหากป่ะเพราะว่ารถเครื่องตอนมาคงไม่น่าจะไหวป่ะ เครื่องเดิมๆมันเลยมันจะเป็นไซส์วาล์วครับไซส์วาล์วมีรุ่นที่เป็นไซส์วาล์วบ้างเป็น6สูบเรียงบ้างแล้วแต่เลยครับว่าเป็นโมเดลไหนแต่ยุคนี้ก็จะเป็นไซส์วาล์วไซส์วาล์วก็สังเกตง่ายๆครับหัวเครื่องแบบนี้เหมือนกันเลยแต่จะใหญ่ๆแล้วมีน็อตหลายๆรูอะหลายๆอันอะเนี่ยเขาเรียกเครื่องไซส์วาล์วแต่อันนั้นก็จะเป็นถามว่าเขามาเล่นเขาจริงๆที่อเมริกาก็เล่นนะแต่บ้านเราเนี่ยผมว่าผมเห็นเนี่ยผมเห็นกับตาเลยนะผมเห็นแค่คนเดียวที่มีแต่คนอื่นเนี่ยผมยังไม่เห็นนะไซส์วาล์วพวกอะไรพวกนี้พอมันเล่นแล้วมันสนุกครับสต็อกพาร์ทเขาค่อนข้างเยอะครับจะเอาอะไรไอ้นี่ก็มีขายนี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีผมยังมีอะไรอีกลังหนึ่งนะของแต่งที่ผมซื้อไว้ปีที่แล้วอะรอเอามาบิวคันนี้คือพวกนี้ไอ้ของพวกนี้อเมริกาเรายังสามารถสั่งได้หมดเลยสั่งได้หมดเลยสั่งได้หมดถ้าเกี่ยวกับเครื่องยนต์อันนี้มันตกเครื่องกี่ซีซีคันนี้ 6,000 ครับ 6,000 ซีซี 6,000 ซีซีใช่ตอนแรกมาก็คือตั้งใจจะมาทำคัสตอมแบบนี้อยู่แล้วฮอตรอดใช่ครับได้มาก็กะจะมาทำฮอตรอดเลยแหละเพราะความฝันมันสูงสุดเลยคืออยากมีรถฮอตรอดขับแล้วอย่างพวกล้อพวกยางเนี่ยมันสั่งครับสั่งที่อเมริกามันก็เนี่ยฮูซิเออร์เนี่ยที่อเมริกามีขายแบบทั่วไปเหมือนเราไปซื้อยางบ้านเราเลยปกติเลยใช่ปกติเลยครับมันเท่จริงนะพวงมาลัยนี่แบบเหมือนพวงมาลัยเรือเหมือนพวงมาลัยเรือใช่พวงมาลัยเรือเลยมันคือพวงมาลัยเรือเลยใช่ไหมพวงมาลัยเรือเลยนี่ก็คือความมันของการคัสตอมรถเนาะใช่ครับมีคันเดียวใช่ไหมที่เป็นฮอตรอดฟิลนี้ของพี่มาร์คที่นี่จะมีโครงอยู่อีกตัวหนึ่งครับแล้วก็อยู่ที่แปะอีกคันหนึ่งก็มีโครงการจะสร้างจะข้างอยู่ใช่ครับใช่ครับก็จะแบ่งเป็นแบบขี่ถนนขี่แบบกวนๆไปขี่ในสนามคันหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้107ครับซื้อคันนี้เพราะมีแววว่าแม่งจะเลิกละอันนู้นอะซื้อแล้วแม่งไม่เสร็จ
อ่า ก็เลยไปซื้อคันนี้มาปั๊บแต่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยังไม่สุดนะ อ่า เมียชอบ อ่า เมียบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวอันนี้เอาดีกว่าก็เลยหยุดการแต่งไว้แค่นี้ก่อน อ๋อ เพราะอันนี้ก็คือจะเน้นเป็นเดิมๆคลาสสิกหน่อย ใช่ ล้อเล็บสิงห์หน่อย ใช่เป็นเล็บสิงแล้วเราก็ไปทำคัสตอมครับ อ่า ทำออฟทำอะไรพวกนี้ อ๋อ ขยายไซส์ ถ้ากับคันนี้ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก แต่ก็ฟิตเมนต์ก็ต้องได้ เน้นฟิตเมนต์เอาคันนี้ เพราะว่าจะได้ขี่แบบดูดีหน่อยใน แล้วก็ข้างหลังนี่คือแก๊งคราว ใช่คันนี้ก็จะเป็นคราวครับ ทำไมถึงต้องเป็นคราวจานมาร์ค จริงๆแล้วอะที่ผมเล่นคราวเริ่มต้นเลยคือเพราะมูนอายอะเขาเล่นคราวเราก็อยากจะแบบเฮ้ยทำไมเราก็เพราะมันเป็นแบบโดเมสติกเขาด้วยในบ้านเขาด้วย เราก็เลยแบบว่าเว้ยเรามาดูดิคราวบ้านเรามันมีไหมวะเราก็เห็นเว้ยมันก็มีมันก็ไม่ใช่ไม่มีครับเมื่อก่อนเป็นรถแท็กซี่เป็นนู่นนี่นั่นเนาะแต่ไอคันนี้มันมาคันแรกเลยคราวผมอะ เอาคันนี้คือคันแรก คันแรกเลยครับก็คือรุ่นน้องผมเนี่ยมาขายต่อให้แกซื้อต่อจากพี่ฮัทมา ใช่ครับแล้วก็ตอนนั้นสนุกกับการที่แบบหาของหาของเติมอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายผมตัดแม่งเลยคันหนึ่งเพราะรถมันมีน้อยมากนะ ใช่ใช่ แต่ผมตัดเพื่อจะเอาพวกชิ้นส่วนเดิมๆที่เราไม่มีมาเติมให้เต็มคันเนี้ยผมเดิมสุดแล้วในบ้านเนี้ยเนี่ยเดิมสุดแล้วไม่มีเดิมก็คือล้อผมเอาล้อคันเนี้ยไปใส่คันนู้นอันนั้นล้อเดิมของคันนี้อันนี้ล้อมูลสปีดมาสเตอร์ครับใช่ไออันนี้เนี่ยตอนแรกอะผมอะไม่ล้อเดิมมันไม่สวยเว้ยพอเอาอันนี้ไปทาแบบเจ็ดใช่เลยว่ะแต่ตอนแรกอะผมไม่ได้ใส่อันนี้นะผมมาใส่ตอนออกโชว์อย่างเดียวเพราะอันนี้อันเดียวเนี่ยขายใน Yahoo Auction เนี่ยตัวหนึ่งต้องมี 20,000 นะไม่ใช่ล้อนะอันนี้นะแล้วมันรู้สึกผมจำไม่ผิดมันผลิตแค่20 คันหรือ40 คันทั่วโลกเลยในบ้านเราผมนับคันได้เลยผมเคยเห็นสีขาวคันหนึ่งอยู่ในกรุงเทพคันหนึ่งอยู่ชลบุรี คือน้อยมากอะใช่ไหมคราวกระบะ ผมว่ารวมกันทุกรุ่นแม่งไม่เกิน10 คันอะ แล้วไปเจอที่ไหนมาเนี่ยจานมาร์คคันนี้ คันนี้ผมเพื่อนผมเนี่ยมันเป็นคนซื้ออะไหล่เป็นคนแบบชื่อก๊อฟไอเนี่ยมันจะซื้อพวกอะไหล่รถญี่ปุ่นแล้วก็เอามาขายไปตามตลาดขายใน Facebook แล้วมันไปเติมน้ำมันแล้วมันเจอคันนี้มันก็เลยเดินไปถามถ่ายรูปมาเฮ้ยมาร์คมึงเล่นวะดูไฟท้ายตอนแรกคือไฟท้ายกระบะท้ายไม่ใช่เลยเฮ้ยแต่ด้านข้างมันใช่มึงไปถ่ายข้างหน้าดิใช่เว้ยมึงถ่ายภายในดิมึงถามเลยเท่าไหร่ ปั๊บตกลงราคากันได้เพื่อนผมก็เป็นธุระปะปังขับรถกลับมาจากสิงห์บุรีหรือสุพรรณนี่แหละมารับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งชื่อไอ้ตั้งนี่เพื่อนตั้งแต่เด็กเลยไปขับรถคันนี้กลับมาให้ผมที่นี่เพราะตอนผมทำงานในวันธรรมดาเนี่ยผมจะไม่ค่อยไปไหนผมต้องดูแลหลายอย่างผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปจอยกับคนอื่นแต่เพื่อนผมก็ดีเพื่อนผมเป็นธุระอะไรที่เพื่อนอยากเสียตังค์เนี่ยเพื่อนจะสนับสนุนทุกทาง จะไม่ขัดจัดให้ตลอดนะฮะก็เลย ได้คันนี้มาได้คันนี้มาหลังจากนั้นเราก็เอามาทำให้มันเดิมเอากลับเดิมซื้อรถมาเนี่ยคันนี้3 คันเลยนะรถเก๋งคันหนึ่งมันต้องค่าช้างเอางานเลยป่ะอย่างเงี้ยโอ้โหต้องค่าเช้างานเพราะมันยางขอบกระจกเขาคือเขาแปลงหมดนะคอนโซลเขาแปลงหมดนะผมซื้อรถคันหนึ่งเพื่อจะเอาคอนโซลก่อนเดี๋ยวก่อนนะใครนะมาพี่มาก็ยังไม่ได้แต่งปะยังไม่มีอะไรพวกนี้ปะมีแล้วเหรอใช่มีแล้วอ๋อเหรอแต่นี้ก็คือมูลเขามีของเหรอหรือว่าเราสั่งนี้เราทำเองเราขออนุญาตทำเองครับทำใส่ของเราคนเดียวเราไม่ได้ทำขายโอ้โหต้องใจนี่เราทำของเราคนเดียวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันเก็บรถเราให้มันดูคลีนอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันดูว่าเพราะจริงๆของเดิมก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่มันก็ขีดอย่างนี้หมดเลยก็คืออิงจากของเดิมแหละใช่อิงจากของเดิมหมดเลยครับแต่เราก็ใส่โลโก้เข้าไปหน่อยใช่ก็มีพวงมาลัยอะไรเนาะใส่เกรดมูลใส่อะไรของมูลอะไรเข้าไปอย่างนี้ก็คือแต่งกิมมิคให้มันเป็นมูลแต่จากที่สังเกตหลายๆคันของพี่มาก็คือจะมีเดิมแต่ว่าเราจะมาเอาลูกเล่นของมูลกระจุกกระจิกใส่เข้าไปใช่ครับใช่ให้มันดูเท่ๆพอดูมีความเป็นแคลิฟอร์เนียหน่อยๆใช่ใช่เซิร์ฟหน่อยนะแต่คันนี้ผมว่าพวกขอบยางนี้มันน่าจะลำบากปะไม่น่าจะไม่ต้องหาครับพี่พวกกระบะเนี่ยก็ได้ลูกกระบะจากรายละเอียดก็เอากระบะมาทั้งลูกตัดเอามาแต่กระบะแล้วก็มาแก้พวกนี้ครับเนี่ยไอ้ขอบพวกนี้จะไปหาจากไหนหรือว่าเราแปลงได้คือโชคดีพี่ไอเนี่ยที่มูลอายเขามีชุดนี้เดิมมามีตรงนี้มาให้แล้วผมก็ไปได้ของมูลอายมาเนี่ยทั้งคันเลยเนี่ยหมายถึงของแต่งหรือของเขามีอยู่แล้วของเดิมอันนี้พวกนี้ของเดิมติดรถมาหมดเลยหมายถึงว่าลุงแกเล่นอย่างเงี้ยหรอลุงแกเล่นครับแกก็มีทุกรุ่นเหมือนกันแกก็มีทุกรุ่นเหมือนกันโชคดีไปใช่โชคดีไปโอ้แล้วดูดิกระจกเนี่ยใช่แต่รุ่นเนี้ยมูลอายไม่มีจะมีรุ่นปีลึกกว่านี้ซึ่งผมก็มีเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ทำอันนี้คือปาวานเนาะอันนี้ปาวานนะเนี่ยเขาเรียกญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะกูจิระใช่กูจิระ
ใช่พี่รู้ภาษาญี่ปุ่น อ๋อนี่ก็เก็บข่าวคันนี้ก็จะออกงานบ่อยหน่อย หลังๆเพิ่งเราออกงานบ่อยหน่อยกับพวกพี่เพราะเขาก็มองว่าเฮ้ยนี่มันก็เป็นรถซิ่งมึงออกมาร่วมงานกับกูได้เหมือนกันอันนี้มันคือคราวตัวไหนพี่มาร์ค อันนี้ RS 56ครับก็จะเก่ากว่าตัวนู้นครับอันนี้ก็จะเป็นยุคปีแบบ6ปลายๆและอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันเนาะใช่คันนี้ก็น้อยวากอนก็น้อยครับวากอนบ้านเราก็น้อยแต่เห็นอยู่นะผมก็เห็นในเฟซเริ่มมีมาคัน2 คันแล้วนะแต่คันนี้คือตั้งใจทำให้มันเป็นมูลเพราะว่าอะไรอ่ะพี่มาร์คคือจริงๆผมต้องการให้คันนี้มันเตี้ยๆแล้วทำให้มันดูหลุดๆนิดนึงแบบมันโอเวอร์แรงม้าให้มันนิดนึงเครื่องขี่สนุกอะไรอย่างเงี้ยคอนเซ็ปต์ก็แคลลุกแหละพี่เป็นฟิลแบบรถญี่ปุ่นแต่งสไตล์อเมริกันมูลเขามีตัวนี้แต่งแบบนี้ปะเขาไม่มีแต่งแบบนี้ครับนี่คือเราเองเลยเคลียร์ใช่แต่เรานี่คือใส่ความเป็นเราเยอะหน่อยใส่เครื่อง UZ ดูดสดล้อมันคือล้อมูลเลยป่ะล้อมูลไอครับเป็นฝาตบของมูลไอใส่ได้กับล้อแม็กทุกรุ่นก็คือคันนี้เราจินตนาการของเราเลยให้เป็นล้อมูลใช่อันนี้เป็นแพนเฮดปี65ครับเอามารีวิวเสร็จปุ๊บก็เลยโอเคสวยดีไอ้มาร์คเก็บไว้ที่มึงก่อนแล้วกันฝากจอดไว้ก่อนก็เลยต้องเอามาเก็บไว้ในห้องแอร์ไม่ค่อยเห็นแบบเป็นทรงนี้เลยอ่ะหลังๆพวกแบบทรงเก่าๆกลายเป็นช็อปเปอร์หมดแล้วใช่เขาแปลงเป็นช็อปเปอร์บางทีเขาเอามาแล้วมันก็ไม่ได้ครบอะครับอย่างนี้มันครบก็เลยเขาเก็บท่านี้ไว้เขาเก็บท่านี้ไว้รถทะเบียนแท้โคตรน่าจะ2 ล้านกว่าแล้วนะราคาขายอะใช่ครับพร้อมทะเบียนนะ